ดีค่ะเรามาต่อที่ EP ที่5เลยนะคะหลังจากที่เราได้ระบายเสื้อของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้เรานำไปรีดเพื่อให้เห็นลายเด่นชัดนะคะเพื่อนๆเนี่ยลายมันก็จะเห็นชัดเจนลักษณะนี้นะคะให้เรากางงานแบบนี้ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นใช่ไหมเนี่ยจุดเริ่มต้นจุดจบงานให้เราพับครึ่งแบบนี้ค่ะใน EP นี้เราจะถักตัวเสื้อนะคะดอกชนดอกทั้งหมดจะได้หน้า8ดอกหลัง8ดอกนะคะดอกชนดอกลักษณะนี้ให้ตรงจุดเชื่อมรอยต่ออยู่ด้านข้างนะคะเสื้อตัวนี้เราจะใส่ได้ทั้ง2ด้านเลยนะแล้วก็ให้วางงานลงตัวเสื้อนะคะเราจะใช้แพทเทิร์นที่เราแปะไว้ให้ตอนนี้เลยค่ะแต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆท่านใดต้องการถักลายง่ายๆก็สามารถถักได้ตามความชอบเลยนะคะแต่ถ้าตามสาวน้ำมนต์เราจะใช้แพทเทิร์นที่เราแปะไว้ให้ดังกล่าวนี่แหละค่ะเสื้อตัวนี้นะคะเราจะไม่ถักตัวเสื้อตั้งแต่ตรงคอหรือถักเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเสื้อกล้ามนะคะอยู่ด้านในเราจะไม่เริ่มตั้งแต่ช่วงคอนะเราจะเริ่มตั้งแต่สุดตรงลายหยดน้ำเพื่อนๆเห็นไหมคะลายหยดน้ำของเรามี1 2 3 4 5แถวใช่ไหมเราจะเริ่มใช้แถวที่ว่าเลยหยดน้ำมาอันนี้คือหยดน้ำใช่ไหมคะเราจะเริ่มถักแถวนี้ค่ะนี่แถวที่ว่าจะขึ้นต้นช่วงที่2ของระบายนี่นะคะนี่แต่เราจะถักด้านในค่ะก่อนอื่นหลังจากที่เราได้แบ่งหน้า8ดอกหลัง8ดอกแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาแบ่งช่วงที่เราจะเริ่มขึ้นงานตัวเสื้อนะคะเราจะเริ่มตั้งแต่หยดน้ำอย่างที่บอกเนาะเพื่อที่เราต้องการโชว์ตรงหยดน้ำไว้ตรงเนินอกของเรานะคะแต่ถ้าเพื่อนๆกลัวโป๊ก็สามารถขึ้นตรงนี้ได้ค่ะเพียงแค่เราถักขยายแถวเพิ่มขึ้นนั่นเองให้เรากะนะคะกะว่าช่วงนี้ช่วงทะแยงตรงนี้ก็คือช่วงสายเสื้อชั้นในของเรานั่นเองค่ะเราจะกำหนดดอกซ้ายขวาเว้นไว้อย่างละ1ดอกนะคะหมุนงานค่ะเราจะนับฝั่งเดียวพอนะคะเพื่อไม่ให้งงเราจะเริ่มขึ้นตั้งแต่จุดนี้ค่ะให้เพื่อนๆนับเลยนะคะอันนี้ดอกที่เราพับครึ่งใช่ไหมคะเราเว้นดอกแรกนะเราจะนับหยดน้ำ1 2 3 4 5หยดน้ำหยดที่5เราจะเริ่มขึ้นงานตรงจุดนี้นะคะ1 2 3 4 5มันจะทะแยงเห็นไหมคะพอจบหยดน้ำปุ๊บเราจะใช้แถวนี้นะคะถักนี่แถวนี้เลยแถวนี้ยาวไปเลยนะคะอย่าสลับนะอย่าสับสนไปใช้แถวอื่นให้ใช้แถวนี้นะคะแถวนี้ยาวไปจนถึงริมดอกฝั่งนี้เลยแต่เดี๋ยวไม่ต้องนับนะคะเดี๋ยวงงนับแค่ช่วงนี้พอเดี๋ยวมันจะไปสุดพอดีเป๊ะของมันเองค่ะมันจะไปตามลายของมันนี่นะวางงานอย่างนี้ดอกชนดอกเว้น1ดอกเราจะนับจุดนี้ค่ะจุดหยดน้ำ1 2 3 4 5เสร็จแล้วก็เอามือหยิบตรงนี้ไว้เลยพอสุดหยดน้ำปุ๊บหยิบตรงนี้ค่ะเปิดมาด้านในนี่เปิดมาด้านในเอามาร์กติดไว้เลยเราจะขึ้นงานตรงนี้นะคะนี่มันจะไปตามเส้นของมันเห็นไหมคะนี่จะตามเส้นของมันไปเลยแทงเข็มเข้าไปเลยค่ะถ้าใครกลัวหลุดก็อย่าลืมมัดเป็นเงื่อนตายนะคะแต่เราจะดึงไหมขึ้นมาเหลือหางไหมไว้ประมาณ1 นิ้วแล้วก็ถักโซ่3ค่ะโดยพับหางไหมกลับไปกลับมาเพื่อล็อกงานของเรานะคะแค่นี้งานเราก็ไม่หลุดนะอย่าลืมใครกลัวหลุดก็อย่าลืมมัดเป็นเงื่อนตายเลยนะคะโซ่3แทน F หลักที่1แล้วเราจะถักลงไปอีก3หลักรวมโซ่เป็น F 4หลักนะคะหลักที่3หลักที่4เราได้ F 4หลักรวมโซ่แล้วให้เราถักโซ่3 1 2 3เก็บหางไหมเป็นในตัวนะคะงานเราจะได้เรียบร้อยไปเลย
เสร็จแล้วให้เรา F ลงในช่องถัดมาตามลายเลยนะคะ ตามลายแถวเขาเพียงแค่เราถักด้านใน อันนี้ด้านถูกใช่ไหมเราจะถักด้านในค่ะ โซ่3แล้วก็ช่องถัดไป F 5 หลักค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็โซ่3สลับมาทำ F 4 หลักลงช่องถัดไปให้ตรงแถวนะคะดูง่ายๆถ้าเพื่อนๆปักแถวผิดมันจะมาโดนหยดน้ำแถวด้านล่างมันก็ไม่ตรงเห็นไหมคะวิธีจำง่ายๆเลย F 4 หลักF 4 หลักโซ่3 F 5 หลักโซ่3 F 4 หลักสังเกตง่ายๆนะคะมันจะมี F 5 หลักอยู่ตรงกลางซ้ายขวาจะเป็น F 4 หลักขั้นงานด้วยโซ่3เราจะเรียกตรงนี้ว่าลายขั้นนะคะทีนี้เราจะถักฐานสับปะรดเราจะถักโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ให้พันเข็ม1ครั้งหรือ F นะคะเว้น1ช่องแล้วก็ให้ปักลงไปในช่องถัดมาปัก F ปลดหมดค่ะโซ่5แล้วก็ F ลงที่เดิม1 2 3 4 5โซ่5เสร็จเว้น1ช่องแล้วก็มาถักลักษณะตัวขั้นแบบนี้นะคะย้อนมาฝั่งนี้ก็คือ F 4 หลักโซ่3 F 5 หลักโซ่3 F 4 หลักค่ะเว้น1ช่องแล้วก็ฝั่งนี้ก็ต้องเว้น1ช่องแล้วค่อยลงตัวขั้นF 4 หลักโซ่3ช่องถัดมาเป็น F 5 หลักนะคะ1 2 3 4 5โซ่3ฝั่งนี้ก็ลงด้วย F 4 หลักช่องถัดมา1 2 3 4นี้นะคะตัวขั้นแล้วก็โซ่5มาถักฐานสับปะรดตรงช่วงฐานสับปะรดนี้อย่าลืมว่ามีโซ่5หมดแล้วก็อย่าลืมว่าเว้น1ช่องด้วยนะคะแล้วค่อยมาถักเหมือนตัว V หรือฐานสับปะรดโซ่5เว้น1ช่องแล้วค่อยมาถักตัวขั้นเราจะถักแบบนี้สลับกันจนได้สับปะรดตรงนี้นะคะเป็นจำนวน6ลูกอีก1ครั้งค่ะ1 2 3 4 5พอได้ตัวขั้นก็จะสลับมาทำฐานสับปะรดจับลายให้ตรงแถวนะคะเว้น1ช่องก่อนแล้วก็มาถักฐานสับปะรด F โซ่5 F ลงที่เดิมโซ่5เว้น1ช่องแล้วก็มาถักตัวขั้นค่ะ F 4 หลัก1 2 3 4โซ่3แล้วก็ช่องถัดมาก็ F 5 หลักโซ่3 F 4 หลักนี่นะคะเสร็จแล้วก็สลับมาทำฐานสับปะรดแบบนี้ค่ะด้วยโซ่5เว้น1ช่องแล้วก็ถักลงช่องถัดไปโซ่5เว้น1ช่องแล้วก็มาขึ้นตัวขั้นให้ถักแบบนี้สลับกันกับลูกสับปะรดจนตรงลูกสับปะรดเนี่ยครบทั้ง6ลูกแล้วมันก็จะมาจบตรงตัวขั้นค่ะเราถักยาวมาจนสุดแถวทีนี้เราจะให้เพื่อนๆดูนะคะตัวขั้นสับปะรดลูกที่1ตัวขั้นสับปะรดลูกที่2ตัวขั้นลูกที่3ตัวขั้นลูกที่4ตัวขั้นลูกที่5ตัวขั้นลูกที่6มันจะมาจบตัวขั้นนะคะสับปะรดเราจะได้6ลูกตัวขั้นเราจะได้7ตัวขั้นนะคะทีนี้วางงานลงดอกประกบดอกเห็นไหมคะอันนี้เราจะดูไม่ชัดใช่ไหมคะเราเริ่มจากช่วงนี้ช่วงที่ว่าเว้น1ดอกแรกเราจะเริ่มช่วงนี้ใช่ไหมคะที่ว่ามาร์กติดไว้เราถักยาวมานะคะมันจะมาจบอัตโนมัติก็คือตรงช่วงเหมือนกันกับช่วงที่เราเริ่มงานเราถึงบอกไม่ต้องนับไหมคะคือมันจะมาจบเยื้องเหมือนกันเลยนี่นะคะ
ที่ว่าเว้น1 ดอกมันจะเริ่มจุดนี้มาจบจุดนี้นะคะไม่งงเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ต้องการไซส์ใหญ่หรือไซส์38นะคะต้องการไซส์เล็กลงมาคุณสามารถถักสับปะรด5 ช่วงดอกได้ค่ะหรือ4 ช่วงดอกมันก็จะเล็กไปเนาะลองปรับดูนะคะเพื่อนๆเราว่าประมาณ5 ช่วงดอกนี่นะคะกำลังจะสวยแต่เราต้องการ6 ช่วงดอกนะคะเราจบแถวที่1แล้วใช่ไหมต่อไปเราจะขึ้นตัวเสื้อช่วงลายที่2ให้เราหมุนงานค่ะหมุนงานเราจะถักย้อนนะคะกลับมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นในแถวที่2ให้เราเลื่อนเข็มเข้ามาในหลักที่2นี่นะคะดึงผ่านเราจะขึ้นงานตรงนี้เราจะถักโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงไปหลักที่2หลักที่3พอหลักที่4ให้เราถักลงไปในโซ่เห็นไหมคะแถวที่แล้วตรงโซ่3ให้เราถักลงไปแถวที่แล้วเป็นโซ่3แถวนี้เราก็จะใช้โซ่3ค่ะทีนี้พอมา F ตรง5 หลักเราจะถัก F นะคะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายเราจะถัก F ลงหลักที่2 3 4แถวที่แล้วเป็น5 หลักแถวนี้จะเหลือ F 3 ตัวแบบนี้ค่ะโซ่3เสร็จแล้วก็ถักย้อนสอนแบบนี้ค่ะเพียงแค่ว่ามันซ้ายขวาแค่นั้นเองหลักแรกฝั่งนี้ลงในโซ่แล้วก็ถัก3 หลักถัดไปรวมกันก็เป็น4 หลักเห็นไหมคะมันจะเว้นหลักสุดท้ายต่อไปในตัวสับปะรดเราจะใช้โซ่4 1 2 3 4แถวที่แล้วเป็นโซ่5แถวนี้เราใช้โซ่4แล้วให้เราถัก F ลงในฐานสับปะรดตรงกลางนี้นะคะเป็นจำนวน9 หลัก1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็โซ่4แล้วก็ถักตัวขั้นลักษณะเดิมนี้นะคะ1 2 3 4ในตัวขั้นอย่าลืมนะเว้นหลักแรกถักหลักที่2หลักที่3หลักที่4นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายลงไปในโซ่ก็จะได้ F 4 หลัก1 2 3โซ่3พอมาถึงตรง F 5 หลักแถวที่แล้วเราจะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายปักเข้าไปหลักที่2หลักที่3หลักที่4ตรงกลางก็จะเหลือ F 3 หลักแล้วก็ย้อนมาฝั่งนี้โซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะตัวแรกของฝั่งนี้ F หลักแรกลงในโซ่แล้วก็หลักที่2หลักที่3หลักที่4ก็จะเว้นช่องสุดท้ายนี่ค่ะตัวขั้นจะได้แบบนี้สับปะรดจะมี9 หลักขั้นด้วยโซ่4ทำสลับกันนะคะจนสุดแถวเราถักมาจนสุดแถวหลักที่4ก็ลงไปจบแถวที่2ค่ะต่อไปแถวที่3พลิกงานหรือหมุนงานนั่นเองเราก็จะถักย้อนสอนไปจนสุดแถวตรงนี้เลยนะคะในแถวที่3นี้ให้เราเลื่อนเข็มมาเหมือนเดิมค่ะในหลักที่2นะคะเลื่อนเข็มเราขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ปักหลักที่2ลงไป F หลักที่3พอหลักที่4ก็เหมือนแถวที่แล้วค่ะคือถักลงไปในโซ่เราจะได้ F 4 หลักนะคะเสร็จแล้วเราจะปรับโซ่มาใช้โซ่2ค่ะเสร็จแล้วเราจะถัก F ลงในหลักกลางหรือหลักที่2นั่นเองก็จะเหลือหลักซ้ายขวาเว้นอย่างละ1 หลักแบบนี้นะคะต่อไปก็โซ่2แล้วก็ถักเหมือนเดิมก็คือหลักแรกของฝั่งนี้ลงในโซ่หลักที่2ลงไปหลักที่3หลักที่4ตรงตัวขั้นเราจะได้ลักษณะนี้นะคะบนนี้ก็จะเหลือ F 1 หลักขั้นงานด้วยโซ่2แค่นั้นเองตรงริมซ้ายขวาตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมกับแถวที่แล้วต่อไปในตัวสับปะรดแถวที่แล้วใช้โซ่4แถวนี้ใช้โซ่3โซ่3เราจะถัก F โซ่1 F ขั้นด้วยโซ่1จนครบทั้ง9 หลักนะคะในตัวสับปะรด
หลักที่9ตรงริมเลยโซ่3แล้วก็ในตัวขั้นก็ถักเหมือนเดิมค่ะฝั่งนี้นะคะเว้น1หลักลงหลักที่2ค่ะให้ครบทั้ง4หลักนะพอหลักที่4ก็เข้าไปในโซ่เลยงานมันจะเยื้องเข้าเหมือน3เหลี่ยมนะคะตรงตัวขั้นโซ่2แถวที่แล้วเหลือ3แถวนี้จะเหลือ1หลักคือเราปักลงตรงกลางเลยแล้วก็โซ่2มาฝั่งนี้ก็ถักย้อนสอนค่ะหลักแรกของฝั่งนี้ลงในโซ่แล้วก็หลักที่2หลักที่3หลักที่4เห็นไหมคะมันจะเริ่มเป็น3เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็สลับมาถักตัวสับปะรดด้วยโซ่3 F โซ่1ลงในทุกช่องสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะอยากจะดูตั้งแต่เริ่มต้นก็กดเข้าไปเลื่อนดูในตรงวิดีโอหรือตรงเพลย์ลิสต์นะคะเราเรียงไว้ให้เป็นตอนๆแล้วค่ะดอกกุหลาบระยะนะคะให้ถักแบบนี้สลับกันจนสุดแถวเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงจุดสุดแถวฝั่งนี้ค่ะถักมาจนสุดแถวก็จบด้วย F4 หลักเหมือนเดิมหลักสุดท้ายก็จะถูกเว้นไว้นะคะต่อไปแถวที่4พลิกงานเราก็จะถักย้อนไปจนสุดแถวฝั่งนี้เหมือนเดิมนะคะจะถักพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะแถวที่4เลื่อนเข็มเข้ามาในหลักที่2แล้วก็ดึงผ่านเราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักแรกเหมือนเดิมที่ผ่านมานะคะแล้วก็ถัก F ลงไปจนครบทั้ง4หลักรวมโซ่หลักที่4ลงในโซ่เลยได้ F ครบ4หลักขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้เลยนะ F หลักแรกลงในโซ่แล้วก็หลักที่2ลงไปหลักที่3หลักที่4ก็จะเว้นหลักแรกเหมือนกันอันนี้ก็จะเว้นหลักสุดท้ายนะคะตรงตัวขั้นเราจะได้แบบนี้เสร็จแล้วในตัวสับปะรดเราจะถักตรงนี้ด้วยโซ่4แถวที่แล้วเป็นโซ่3แถวนี้ปรับมาใช้โซ่4นะคะแล้วก็ให้ X ลงในช่องแรกในลูกสับปะรดเราจะเดินโซ่3หมดเลยนะคะแล้วก็ X ลงช่องถัดไปโซ่3 X โซ่3 X ลงในทุกช่องเลยค่ะเราจะได้ห่วงเล็กๆทั้งหมด7ห่วงให้นับนะคะเสร็จแล้วก็ถักเหมือนเดิมย้อนมาฝั่งนี้เลยค่ะโซ่4 1 2 3 4แล้วก็เว้นหลักแรกปักลงหลักที่2หลักที่3หลักที่4ลงไปในโซ่1 2 3ตรงนี้ขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้เลยนะคะลงในโซ่แล้วก็ปักให้ครบทั้ง4หลักตัวขั้นก็จะได้ลักษณะนี้แล้วก็สลับมาถักโซ่4แล้วก็ X ลงในทุกช่องในตัวสับปะรดก็ถักโซ่3นะคะให้ได้7ห่วงเล็กๆแบบนี้ถักวนไปจนสุดแถวค่ะเราถักมาจนสุดแถวพลิกงานค่ะต่อไปจะเป็นแถวที่5เลื่อนเข็มมาในหลักที่2เหมือนเดิมจึงผ่านขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักแรกแล้วก็ F ลงไปจนครบทั้ง4หลักนะคะหลักที่4ก็อย่าลืมลงในโซ่ขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะ F หลักแรกลงในโซ่แล้วก็ F ให้ครบทั้ง4หลักในตัวขั้นจะได้ F4 หลักขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ F4 หลักฝั่งนี้นะคะในลูกสับปะรดแถวนี้เราจะใช้โซ่5 X ลงในห่วงแรก
เดินด้วยโซ่3นะคะในห่วงเนี่ยโซ่ 3x ลงในทุกห่วงแถวที่แล้ว7ห่วงแถวนี้เราจะมี6ห่วงนะคะฝั่งนี้โซ่5แล้วก็ถักตรงตัวขั้นเหมือนกันกับที่ผ่านมาตรงนี้นะคะเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปหลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4ลงในโซ่ขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะหลักแรกลงในโซ่แล้วก็หลักที่2 3 4ถัดไปเลยตรงตัวขั้นของเราก็จะเริ่มเป็นสามเหลี่ยมแล้วเห็นไหมคะแล้วก็โซ่5แล้วก็ถักห่วงเล็กๆทั้งหมดจะมี6ห่วงแบบนี้นะคะถักแบบนี้จนสุดแถวเราถักมาจนสุดแถวต่อไปแถวที่6พลิกงานค่ะเราจะไม่เลื่อนห่วงหรือเลื่อนเข็มนะคะเราจะขึ้นตรงนี้เลยด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงทุกหลักนะคะให้ครบทั้ง4หลักF ลงบนทุกหลักจะได้ F 4หลักรวมโซ่ค่ะอย่าลืมนะว่าแถวนี้แถวที่6นี้ไม่เลื่อนเข็มค่ะโซ่5แถวที่แล้วขั้นด้วยโซ่2แถวนี้ขั้นด้วยโซ่5แล้วก็ F ลงบน F ทั้ง4หลัก1 2 3 4ตรงตัวขั้นจะได้แบบนี้นะคะขั้นงานด้วยโซ่5ในสับปะรดขั้นด้วยโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ x ลงบนห่วงทุกห่วงเลยในลูกสับปะรดก็เดินด้วยโซ่3ปกติค่ะจะเหลือ5ห่วงนะคะแถวนี้มันจะค่อยๆลดลงนะคะ7 6แล้วก็5ห่วงแล้วก็สลับมาทำลักษณะเดิมนี่ค่ะโซ่5ก่อนแล้วก็ F ลงบน F ทุกหลักครบ4หลักขั้นด้วยโซ่5แถวที่6นี้ง่ายๆนะคะจำอย่างเดียวว่าขั้นด้วยโซ่5ทั้งในลูกสับปะรดและก็ตรงตัวขั้นก็ขั้นด้วยโซ่5นะคะแล้วก็ถักโซ่5 x ลงทุกห่วงจนครบทั้ง5ห่วงในลูกสับปะรดก็เดินด้วยโซ่3ค่ะถักแบบนี้ไปจนสุดแถวถักมาจนสุดแถวหลักสุดท้ายก็ปักลงไปในโซ่เลยนะคะเราก็จะได้ F 4หลักจบแถวที่6ต่อไปแถวที่7พลิกงานเราก็จะถักย้อนไปฝั่งนู้นแถวนี้เราก็จะขึ้นงานตรงนี้เลยด้วยโซ่3 F ลงที่เดิม1ครั้งนี่นะคะหลักแรกก็จะมีซ้อนกัน2หลักแบบนี้แล้วก็หลักที่3ที่4ถัดไปได้ครบ4หลักหลักสุดท้ายของแถวที่แล้วก็จะถูกเว้นไว้นะคะตรงนี้เราจะขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ให้ F ลงกึ่งกลางโซ่5ก็คือโซ่3นั่นเองค่ะ F ลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็โซ่3มาฝั่งนี้ค่ะเว้น F หลักแรกปักลง F 3หลักถัดไป1 2 3พอหลักที่4ลงในโซ่ตรงตัวสับปะรดเลยนะคะก็จะได้ F 4หลักค่ะตรงตัวขั้นจะเป็นลักษณะนี้นะคะ F 4หลักโซ่3 F ลงในโซ่3โซ่3แล้วก็ F 4หลักไม่งงเนาะแถวนี้เราจะขั้นงานด้วยโซ่4แล้วก็ลง x ลงในห่วงในสับปะรดนะคะในสับปะรดก็เดินโซ่3 x ลงในทุกห่วงแถวนี้ก็จะเหลือ4ห่วงค่ะแบบนี้นะแล้วก็ถักย้อนกลับมาฝั่งนี้โซ่4แล้วก็ F 4หลักโซ่3 F โซ่3 F 4หลัก1 2 3 4โซ่ตรงนี้ปรับได้นะคะถ้ามันลังไปก็ถักเป็นโซ่5ก็ได้ค่ะหรือใช้โซ่4หมดก็อยู่ที่น้ำหนักมือของเพื่อนๆด้วยนะคะให้ปรับเอาค่ะฝั่งนี้
ก็ปักลงในโซ่ F หลักแรกลงไปค่ะมันจะได้เหมือนกัน2ฝั่งนะแล้วก็ F ลง3หลักถัดไปจนครบ4หลักหลักสุดท้ายมันก็จะถูกเว้นเห็นไหมคะสังเกตลายตรงนี้มันก็จะเริ่มหุบเข้ามาเริ่มปิดสับปะรดนะคะตรงนี้ก็จะเป็นวงแขนก็จะออกไปฝั่งนี้ค่อยๆชัดเจนขึ้นมาแล้วค่ะลายของเราโซ่3 F ลงในโซ่3กึ่งกลางโซ่5นะคะโซ่3แล้วก็ F ลงฝั่งนี้เว้น1หลักปักลงหลักที่1 2 3หลักที่4ลงในโซ่4แล้วก็ลงในสับปะรด X ลงไปทุกห่วงขั้นด้วยโซ่3ลงทุกห่วงในลูกสับปะรดก็จะมี4ห่วงนั่นเองนะคะพอขึ้นฝั่งนี้ก็1 2 3 4แล้วก็ลงในโซ่ก่อนเพื่อปิดลูกสับปะรดนะคะแล้วก็ F4 หลักถัดไปถักแบบนี้สลับกันจนจบแถวที่7ถักมาจนสุดแถวในหลักสุดท้ายตรงนี้ก็อย่าลืมนะคะปักลงไปซ้ำ2ครั้งจบแถวที่7ต่อไปแถวที่8พลิกงานเราก็จะถักย้อนไปฝั่งนู้นเหมือนเดิมแถวที่8ค่ะขึ้นต้นด้วยโซ่3 F ลงที่เดิม1หลักแล้วก็หลักที่3หลักที่4รวมโซ่นะคะก็จะได้ F 4หลักหลักแรกลงซ้ำเหมือนแถวที่แล้วเลยค่ะตรงนี้เราจะขั้นงานด้วยโซ่4แถวที่แล้วเป็นโซ่3นะคะแถวนี้ปรับมาเป็นโซ่4แล้วก็ให้ F ลงบน F แถวที่แล้วโซ่4มาถึงตรงนี้นะคะเราจะเริ่มปิดสับปะรดเหมือนแถวที่ผ่านมาก็คือเว้นหลักแรกปักลงหลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักสุดท้ายลงในนี้ค่ะเราจะได้ F4 หลักนะคะแบบนี้นะตรงนี้ก็โซ่4 1 2 3 4 X ลงห่วงแรกในลูกสับปะรดก็เดินโซ่3 X ลงทุกห่วงแถวนี้เราจะเหลือ3ห่วงนะคะในลูกสับปะรดเสร็จแล้วก็ก๊อปปี้เลยค่ะมาถึงนี่เลย1 2 3 4หลักแรกลงในโซ่ทางนี้ปิดเข้าทางนี้ก็ปิดเข้าฝั่งนี้นะคะแล้วก็หลักที่2 3 4ลงไปเราก็จะเว้นหลักสุดท้ายไว้ตรงนี้เราจะใช้โซ่4 F ลงบน F โซ่4มาฝั่งนี้เว้นหลักแรกปักลง1 2 3แล้วก็หลักที่4ลงในโซ่เว้นหลักแรกสิ1 2 3หลักที่4ลงในโซ่ในลูกสับปะรดก็โซ่4 X ก่อนแล้วก็ทำห่วงด้วยโซ่3 X ลงทุกห่วงนะคะก็จะเหลือ3ห่วงถักแบบนี้จนสุดแถวที่8เลยค่ะถักมาจนสุดแถวที่8เหมือนกันค่ะในหลักสุดท้ายก็ลงซ้ำกัน2หลักให้มันได้4หลักนะคะอันนี้ก็จะเยื้องออกวงแขนด้านนี้ฝั่งนี้ก็จะเยื้องออกวงแขนด้านนี้นะคะต่อไปแถวที่9ค่ะพลิกงานก็ถักย้อนไปเหมือนเดิมขึ้นงานเหมือนเดิมค่ะโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F หลักที่2ลงไปที่เดิมหลักที่3หลักที่4เรียงมาเลยนะคะก็จะเหลือหลักสุดท้ายเห็นไหมคะมันก็จะเริ่มชัดโค้งเป็นวงแขนทีนี้ก็โซ่5 1 2 3 4 5ใน F ตัวนี้นะคะเราจะปักลง3ครั้งปลดหมดเลยค่ะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นี่นะคะวิธีจำง่ายๆอันนี้โซ่3โซ่4แถวนี้จะเป็นโซ่5ฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ1 2 3 4 5
มาฝั่งนี้ก็อย่าลืมเริ่มปิดสับปะรดนะคะเหมือนแถวที่ผ่านมาเว้นหลักแรกปักลงหลักที่2 3 4หลักสุดท้ายลงไปในโซ่ในลูกสับปะรดโซ่ 4x x ลงห่วงแรกในนี้ก็เดินโซ่3หมดเลยในแถวที่9นี้ในลูกสับปะรดจะเหลือ2ห่วงค่ะขึ้นฝั่งนี้ก็ถักก๊อปปี้ฝั่งนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ1 2 3 4 F ลงในห่วงแล้วก็หลักที่2 3 4เรียงกันไปเลยค่ะฝั่งนี้ก็จะปิดสับปะรดเข้ามาทีนี้ในนี้นะคะในตัวขั้น1 2 3 4 5โซ่5แล้วก็ F 3หลักลงบน F แถวที่แล้วหลักที่1หลักที่2หลักที่3โซ่5มาฝั่งนี้ก็ปิดสับปะรดลูกนี้นะคะเว้นหลักแรกปักลงหลักถัดไปให้ครบทั้ง4หลักหลักที่4ก็เข้าไปในสับปะรดลูกนี้เลยแล้วก็ลงในสับปะรดก็โซ่4 x ห่วงแรกทำห่วงก็โซ่3ครั้งที่1 1 2 3โซ่3ครั้งที่2เหลือ2ห่วงค่ะ1 2 3 4โซ่4แล้วก็ปิดสับปะรดฝั่งนี้นะคะถักแบบนี้สลับกันวนรอบจนจบแถวที่9โซ่5อย่าลืมนะคะตรงริมเน้นเลยเว้นหลักแรกแล้วก็ปักลงหลักที่2นะคะอันนี้หลักที่1ของแถวนี้แล้วก็หลักที่2หลักที่3ที่4นี่ลงริมเลยนะคะถ้าถักตรงนี้ผิดวงแขนเรามันไม่โค้งนะคะนี่ก็ถักเหมือนที่ผ่านมาตรงนี้แหละค่ะเพียงแค่ตรงนี้มันเป็นริมมันไม่ไปต่อแล้วแค่นั้นเองเห็นไหมคะมันก็จะตรงกับแถวนี้เพียงแค่แถวนี้ต่อมามันมีสับปะรดแต่แถวนี้มันจะจบเห็นไหมคะต่อไปแถวที่10พลิกงานค่ะแถวที่10ก็จะขึ้นโซ่3เหมือนเดิมแทน F หลักที่1 F หลักที่2ลงที่เดิม F หลักที่3หลักที่4เรียงไปนี่ค่ะตรงนี้นะคะเราจะขั้นงานด้วยโซ่4 1 2 3 4ระหว่างตรงโซ่ตรงนี้นะคะมันจะปรับโซ่5โซ่4โซ่3นะคะให้ดูตรงนี้ด้วยอย่าดูข้ามๆนะคะตรงนี้ใช้โซ่4เพราะว่าตรงนี้จะเริ่มขยายค่ะให้เรา F ลงหลักแรกปลดหมดขั้นงานด้วยโซ่2 F ลงหลักถัดไปขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ F ลงหลักสุดท้ายลายมันก็จะเริ่มขยายนะคะตรงนี้ลายใหม่ก็จะผุดขึ้นตรงนี้ส่วนลายสับปะรดก็จะเริ่มหุบหรือเริ่มปิดนั่นเองค่ะทีนี้มาฝั่งนี้ก็โซ่4แล้วก็ F 4หลัก1 2 3 4เว้นหลักแรกปักลงหลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็อีกหลักสุดท้ายลงในโซ่นะคะจนครบทั้ง4หลักนี่ค่ะหลักสุดท้ายลงในโซ่ตรงนี้เราก็ใช้โซ่4เหมือนเดิม x ลงในห่วงแรกโซ่3 x ลงห่วงสุดท้ายในแถวที่10นี้เราจะเหลือห่วงเดียวนะคะในลูกสับปะรดตรงนี้ขึ้นฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะโซ่4หลักแรกลงในโซ่ก่อนแล้วก็หลักที่2 3 4เรียงนี้นะคะทีนี้ก็สลับมาถักแบบนี้ด้วยโซ่4นะคะตรงนี้1 2 3 4แล้วก็ถักขยายงาน F ลงบนหลักแรกของแถวที่แล้วขั้นงานด้วยโซ่2 F ลงหลักที่2ของแถวที่แล้วขั้นงานด้วยโซ่2 F ลงหลักที่3 1 2 3 4แล้วก็เว้น1หลักปักลงหลักที่2 3 4ถักแบบนี้ค่ะถักไปจนสุดแถวที่10นะคะถักสลับกันไปค่ะถักมาจนสุดแถวนะคะอย่าลืมว่าหลักสุดท้ายลงซ้ำกัน2ครั้งนี่ค่ะดูลายเราจะค้างงานไว้ที่แถวที่10นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาต่อกันแถวที่ 11 ใน EP ที่ 6 สำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกิน ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้ำมนต์ได้ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ